ฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีค่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของชาแนลนี้ก็คือชื่อหยกนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Distinct Check โอเคก็ที่มันมาจากการที่อธิบายก่อนละกัน Distinct Check มันมาจากการที่เราเป็นคนชอบแบบทำเช็คลิสต์อันนู้นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยอยากซื้อสกินแคร์นี้จังอยากไปเที่ยวอันนี้จังอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาอันนี้มาเป็นเหมือนแบบคอนเซปต์ดีกว่าของชาแนลนี้นะคะประมาณนี้ก็วันนี้เราจะมาเช็คอะไรกันดีมาเช็คอะไรดีเช็คอะไรก็คือทาดาอันนี้ก็คือ Fenty Skin นะคะจาก Rihanna นั่นเองคือเราก็เคยเห็นคุณแม่เนี่ยปล่อยเมคอัพไลน์มาแล้วปี 2017 เมื่อ 3 ปีที่แล้วผ่านมา 3 ปีก็คืออะไรก็คือคุณแม่อัพเวลเป็นสกินแคร์นะคะก็คือวันนี้เราซื้อมาเป็นตัวเซตเนาะตัวเซตเนี่ยจะมี total cleanser ไม่ใช่ขอโทษพูดผิด total cleanse แล้วก็มี fat water ที่เป็นโทนเนอร์นะคะแล้วก็มีHydra Wiser เป็น invisible moisturizer แล้วก็เป็นครีมกันแดดด้วยซึ่งจริงๆอะพุ่งตรงคือเราอะชอบเมคอัพหลายตัวเช่นแบบตัวที่เป็นแบบรองพื้นก็คือรู้สึกว่าคุณภาพดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวที่เป็นลิปกลอสอะไรเงี้ยอันที่เป็น universal lip gloss อะคือเรารู้สึกว่ามันมีความใช้แล้วแบบแพ้อะก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าสิ่งเนี้ยจะแพ้ไหม แต่ก็คิดว่าเนื่องจากคุณแม่ไม่ปล่อยบั้มเลยเนื่องจากไปซุ่มตัวทำสกินแคร์มาก็เลยคิดว่าก็คงโอเคน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็จะมาแกะพร้อมกันนะคะมาดูกันว่าเป็นยังไงนี่ตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบรอยประมาให้นะคะประมาณหนึ่งแล้วก็แกะมาแกะไม่ออกโอ้แกะไม่ออกขอโทษอะคือมันแบบเละเทะอะมันเละเทะมากเลยอะโอเคเราไหนๆมันก็เละเทะแล้วเนาะเราก็จะทำลายล้างมันเลยดีกว่าโอเคแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว3ตัวหลังจากทุลักทุเลมากนะคะให้ดูใกล้ๆอุ้ยอันนี้ถูกด้านไหมผิดด้านจืบจืบน้อง3ตัวนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวที่น่าจะ react ได้ง่ายที่สุดคือตัวmoisturizer ก็ตัวนี้เขาเคลมว่าอะไรเคลมว่า light as air ก็คือเบามากเบาแบบไม่รู้สึกเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยคือมันจะให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างรู้สึกว่าเบาเนาะแล้วก็เออเป็นเป็นครีมกันแดดที่ทาแล้วอะเหมือนจะไม่เห็นว่าทาคือเขาใช้คำว่า invisible sun protection เนาะแล้วก็มีช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยนิดนึงแล้วก็เออไม่มีอะไรแล้วคิดว่าประมาณนี้ที่เหลือเป็นศัพท์เทคนิคอะซึ่งไม่เข้าใจรอคนมีความรู้นะคะขออนุญาตขอความรู้ด้วยคนนะคะโอเคมาเริ่มดีกว่าคืออันเนี้ยพอถ้าจริงๆอะการซื้อขนาดทดลองอะเป็นอะไรที่คุ้มนะเพราะอันเนี้ยมันแบบ30 ml อะมันแบบก็ประมาณนึงเลยนะคืออย่างเราเป็นคนใช้สกินแคร์นานมากคือเรา30 ml นี่เราก็จะใช้ได้แบบ3-4 เดือนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเรายังแบบยังไม่เซอร์เทนกับเออเขาเรียกว่าอะไรเราเป็น question อยู่นิดนึงเพราะอย่างที่คือเราเคยใช้ตัวลิปแล้วมันแพ้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าซื้อเป็นขนาดทดลองมาดีกว่าบีบเฮ้ยไม่ออกว่ะ เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะแต่ว่าปกติสกินแคร์ที่แบบเพิ่งเปิดใหม่ๆมันจะอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนต้องแบบเหมือนปั๊มลมออกไปก่อนนะปั๊มลมออกไปจากหลอดไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยไม่ออกอ่ะทุกคน
ในที่สุดมันออกมาแล้วทาดาเดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้ คือเนื้อมันก็ขอดมหน่อยมันมีกลิ่นเชอร์รี่แล้วก็กลิ่นมะพร้าวก็ดูเป็นคอมบิเนชันที่กลิ่นมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวขอลองทานหน่อยจืดคือจะบอกว่าสัมผัสอะมันค่อนข้าง texture มันค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ยไปแล้วซึมแล้วเนี่ยคือเมื่อกี้ทาไปนิดเดียวเดี๋ยวทาให้ดูใหม่เป็นแบบจืบแล้วสักพักมันก็หายไปเลยมันก็หายไปเป็นอย่างนี้เลยคือตอนแรกที่มันจะดูแบบเหมือนวาวๆเหมือนมีอะไรอยู่บนผิวนิดนึงใช่ไหมอันนี้คืออันที่ทาไปแล้วตอนแรกหายไปเลยหายไปแล้วเฮ้ยโอเคมากนับว่าดีถ้าคิดว่ามันแบบมันมีครีมกันแดดอยู่ในนั้นด้วยคือถือว่าโอเคเลยกับการทำ texture ออกมาได้ขนาดนี้โอเคนะเดี๋ยวตัวต่อไปอย่างที่บอกนะเราจะมาลองตัวนี้กันที่เป็นอะไรจ๊ะ cleanser นะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่าอะไรเคลมไว้ว่าทำความสะอาดได้ดีมากแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะไม่ทำให้ dry ไม่ทำให้แห้งเนาะแล้วก็คือทำไปได้ทั้ง daily cleanser แล้วก็เป็นทั้ง makeup remover ได้ในตัวเดียวนะคะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มหน้าฟากแรกด้วยการที่ทำเป็น makeup remover ก่อนก็คือ apply ลงบนหน้าแห้งๆเนาะแล้วก็เช็ดด้วยสำลีออกตัวเนี้ยแพ็กเกจก็คือน่าตื่นตาตื่นใจมากคืออะไรมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนแบบหมุนคือมันจะต้องหมุนตัวข้างๆเนี้ยหมุนไปหมุนมาให้ฝามันเปิดเนี่ยพอหมุนอย่างเงี้ยฝามันจะเปิดแต่ว่าถ้าหมุนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบปิดอะไรเงี้ยเนี่ยเปิดจึ๊บปิดอย่างนี้เราเปิดก่อนเราเปิดแล้วเราก็บีบออกมาจืดเนี่ยเห็นไหมเรามาลองดีกว่าปาดออกมาจึ๊บนี้ลองแบบเดี๋ยวจะลองเช็ดฟากนี้แล้วกันเนาะโอ้ my god เช็ดตัวที่เป็นแบบไอ้มาสคาร่าคิ้วออกก่อนแล้วตามด้วยสำลีนะคะจริงๆสำลีมันควรจะเปียกนิดนึงนะแบบเพื่อให้มันเช็ดออกง่ายขึ้นเฮ้ยมันออกมันจึ้งอยู่นะว่ายังไงมันจึ้งอยู่นี่มันก็ออกนะจึ๊บเอาอีกยังเหลือที่มือตรงนี้เราจะมีเหมือนแบบอะไรนะคอนซีลเลอร์อยู่นิดนึงปาดออกมันก็ออกอยู่เนี่ยแต่มันก็จะไม่ได้ออกมาเป็นแบบปึ้งเป็นคอนซีลเลอร์แต่ว่ามันเห็นอยู่ว่ามันเป็นแบบเป็นสีเนื้อเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลองไปคลีนหน้ากันดูดีกว่าแบบใช้เป็นเฟสคลีนเซอร์เนาะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำนะคะเราจะมาลองใช้เป็นแบบเฟสคลีนเซอร์กันดูหลังจากที่เราใช้เมคอัพรีมูเวอร์ไปแล้วบีบมันออกมาน่าต้องบีบเยอะกว่านี้นิดนึงเราคิดว่าเนี่ยเนื้อมันจะมีความแบบหนืดประมาณนึงเห็นไหมเนี่ยยืดเนี่ยก็ลองแอพพลายไปบนผิวที่แห้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวใช้ไอ้นี่ตามเนาะใช้น้ำตามแล้วโทษนะคะมันจะทุลักทุเลนิดนึงเนื่องจากใช้มือเดียวมันให้ฟิลลิ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะแบบโอ้โหเนี่ยคอนซีลเลอร์ออกมาเลยก็คือตอนแรกปิดอันนี้เอาไว้ยังอีกนิดนึงขออีกนิดนึงเดี๋ยวขอไปล้างให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเหลืออะไรบนสำลีหรือเปล่าพอเวลาเราเช็ดโทนเนอร์เนาะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่หน้าสดของเรานะคะหลังจากเราล้างหน้ามาแล้วเฮ้ย
คือถ้าทุกคนจำหน้าเราเมื่อตะกี้ได้อะคือคิ้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบพวกแบบรอยสิวอะไรเงี้ยก็คือจะสังเกตได้ว่ามันมีการแต่งหน้ามาอะไรเงี้ยมันแบบคือมีปัดคิ้วมีทาแก้มแล้วก็มีแบบกบสิวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็คืออะไรหายไปหมดเนื่องจากการอะไรล้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดให้ดูกันนะคะเทสความสะอาดอีกหนึ่งรอบว่าอันนี้เป็นโทนเนอร์นะคะตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่โทนเนอร์ของเขานะไม่ใช่ตัว Fat Water อันนี้เป็นโทนเนอร์ที่แบบมีคุณสมบัติในการเช็ดสิ่งสกปรกออกมาได้เช็ดให้ดูกันตึ๊บหน้าแบบยังเหลือความชุ่มชื้นไว้อยู่ประมาณหนึ่งเลยแล้วหน้าก็สะอาดมากด้วยเนี่ยตรงเนี้ยสะอาดมากๆเลยอะโอเคเลยนะเรารู้สึกว่ามันดีเลยอะคือทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีนะคะเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นตัวที่เนี่ยเห็นปะไม่มีอะไรออกมาเลยเนี่ยสะอาดมากต่อไปจะเป็นตัว Fat Water นะคะที่เป็นโทนเนอร์ของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้แล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะโอเคมาที่ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว Fat Water นะคะก็คือจะเป็นโทนเนอร์ที่เขาเคลมว่าช่วยเรื่องอะไรอะจ๊ะส่วนใหญ่เขาจะเคลมในเรื่องของรูขุมขนเนาะแล้วก็ตัวที่เป็น imperfection ต่างๆเช่นจุดด่างดำแล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นด้วยอันนี้นะคะแล้วก็แต่จริงๆอะเราคิดว่าวันนี้มันคือการรีวิวในเชิงของแบบความรู้สึกแรกที่ใช้อะไรเงี้ยมันก็คงไม่สามารถรีวิวในเชิงของผลลัพธ์อะไรได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะอันนี้เราแกะกันออกมาก่อนออกมาแล้วก็คือน้องเขาจะเป็นน้ำแบบมันแทบจะไม่เห็นเลยอะเห็นปะเนี่ยเงาไม่เห็นสีขนาดนั้นเดี๋ยวมาลองดูว่าที่หน้าเราจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขอวอร์มนิดนึงอย่างที่บอกกลิ่นมันก็เหมือนตัวมอยส์เจอไรเซอร์กลิ่นแล้วก็กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะเหมือนตัวคลีนเซอร์นะคะจะเป็นกลิ่นแบบเชอร์รี่แต่มันไม่ใช่เชอร์รี่แบบเชอร์รี่ที่อยู่ในยาแก้ไออะไรอย่างนี้นะหอมจังอันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะนี่คือข้างที่ยังไม่ได้ทาทำไมข้างที่ยังไม่ทาใส่กว่าไม่ใช่อะไรเพราะว่าข้างนี้มีสิวอยู่ความรู้สึกก็คือรู้สึกว่าตัวข้างที่ทาแล้วอะค่ะคือมันค่อนข้างที่จะซึมไวประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่คือมันจะรู้สึกแบบยุบเนี่ยแต่เรารู้สึกว่ายุบเหมือนคือยุบหมายถึงว่ามันจะรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่บนผิวในขณะที่ตัวหน้าฝั่งเนี้ยมันจะไม่ได้ยุบขนาดนั้นจะรู้สึกแบบเนี่ยแต่อันนี้จะยุบกว่าเพราะหน้านี้คือแบบเพิ่งล้างไม่ได้แอพพลายอะไรลงไปเลยเนี่ยเดี๋ยวลองแอพพลายสองข้างโปรดักต์มีความต้องหยอดแบบหยดไม่ใช่หยอดเหยาะแรงๆนิดนึงไม่งั้นไม่ออกโอเคหอมดีแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างซึมไวมากรู้สึกว่าไม่น่ามีปัญหาการใช้คู่กับตัวอื่นนะคะโอเคแอพพลายข้างหน้าแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสรุปกันนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปแต่งหน้าแล้วก็มาสรุปกันว่าความรู้สึกหลังจากที่ใช้ทั้ง3ตัวเป็นไงบ้างเนาะโอเคหลังจากที่เราได้รีวิวทั้งหมดไป3ตัวแล้วนะคะแล้วก็กลับมาแต่งหน้าอีก1 รอบก็คือเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าเรารู้สึกกับแต่ละตัวยังไงเนาะคืออย่างแรกอะคือเรารู้สึกว่าตัวที่เป็นตัว moisturizer อะคือมันค่อนข้างที่จะ lightweight ใช่โอเคอันเนี้ยถูกเคลมประมาณหนึ่งหมายถึงว่าถูกกับที่เขาเคลมมาโอเคเช็คแล้ว1 บ็อกซ์กับอีก1 บ็อกซ์คือค่อนข้างที่จะซึมไวประมาณหนึ่งเลยแต่ว่าเราคิดว่าอย่าใช้ในปริมาณที่เยอะเกินเพราะว่าคือเราจำได้ว่าตอนที่เราไปลองที่ Sephora คือ BA อ่ะบีบให้เยอะมากแล้วแบบคือตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมครีมมันซึมช้าจังแต่ว่าเปล่าคือมันไม่ได้ซึมช้าขนาดนั้นเพราะว่าแต่ว่าเขาบีบเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงสำหรับใครที่ผิวมันอะไรเงี้ยเนาะก็คือ maybe ถ้ายูมันตรงแบบ
T-zone อะไรเงี้ยค่ะคือ maybe เราอาจจะต้องแบ่งเราอาจจะต้อง ration ส่วนในการใช้นิดนึงว่าแบบส่วนนี้เราใช้เยอะหน่อยแล้วก็ส่วนที่เป็น T-zone อะเราใช้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เฟเวอร์น้ำหอมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบตัวนี้ก็ได้คือกลิ่นมันไม่ได้แรงนะแต่ว่ามันมีความคือมันได้กลิ่นอะมันรู้เลยว่าอันนี้คือน้ำหอมอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวต่อไปตัว Fat Water นะคะที่เป็นโทนเนอร์เนาะคือเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยดีในเชิงที่แบบขอลองแตะตรงที่ทาไปก่อนคือเรารู้สึกว่ามันทิ้งอะไรไว้บนผิวแต่ในขณะเดียวกันคือ texture ที่เวลาที่แบบมันซึมลงไปแล้วอะมันรู้สึกว่ามันหายไปแต่มันก็ยังทิ้งอะไรบางอย่างไว้บนผิวอยู่อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างชอบเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอะไรที่แบบหายไปแล้วหายไปเลยหายไปแบบไม่เคยรู้ว่าอันนี้คือเราทาอะไรลงไปนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนอีกตัวหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือตัวที่เป็น cleanser จริงๆสิ่งที่ชอบที่สุดของอันเนี้ยคือ packaging อย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างคุ้มมากกับการที่เราซื้อไซส์ทดลองมา45 ml แล้วแบบเราได้แพคเกจจิ้งแบบที่มันแบบเขาดีไซน์มาเพื่อสิ่งนี้เลยจริงๆอย่างที่อันนี้คือมันอย่างที่เราให้ดูเนาะมันก็จะหมุนออกมาได้หมุนเพื่อเปิดและปิดแล้วก็บีบออกมาซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างแบบรู้สึกคุ้มค่าขึ้นมาทันทีรู้สึกว่าได้ใช้นวัตกรรมอะไรบางอย่างแต่ว่าในส่วนของประสิทธิภาพในการคลีนเราก็รู้สึกว่าดีมากเลยคือใช้ได้ทั้ง2แบบจริงๆคือใช้ได้ทั้งการใช้เป็นแบบคลีนเซอร์ในเชิงที่ทาแอพพลายบนหน้าแห้งแล้วก็แบบเช็ดออกคืออย่างไอตัวมาสคาร่าคิ้วอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างกันน้ำประมาณนึงนะแต่มันก็ออกแล้วมันก็พอลองใช้โทนเนอร์ตามแล้วมันก็หมดจดดีคือไม่ได้มีอะไรตกค้างอยู่บนสำลีแล้วก็ในโซนของที่ใช้เป็นโฟมล้างหน้าก็รู้สึกว่าก็ออกอยู่ดีก็แบบทึ่งประมาณนึงนะรู้สึกว่าแล้วก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวไม่แห้งชอบมากเลยกลายเป็นว่าแบบใน3ตัวเนี้ยเอาจริงปะชอบอันนี้ที่สุดคือรู้สึกว่าคุ้มค่าในเชิงของการที่แบบเฮ้ยเราได้แพคเกจจิ้งที่เขาคิดมาเยอะดูได้รับการคิดมาอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูเขาเรียกว่าอะไรดีอะมันก็ดู multi purpose ดีดูแบบใช้ได้ทั้งแบบพกขวดเดียวก็คือได้ทั้งล้างหน้าสมมติว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดจะล้างหน้าตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือใช้อันเนี้ยล้างหน้าตอนเช้าได้ล้างหน้าตอนเย็นที่แบบเราแต่งหน้าเราออกไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นแบบ cleanser ออกมาได้เป็นแบบไม่ใช่ cleanser เป็น makeup remover ออกมาได้ดีอะรู้สึกว่า maybe ถ้าใช้แล้วไม่แพ้อะไรอะตัวนี้อาจจะเป็น1ตัวที่ใช้ต่อไปที่อาจจะซื้อต่อไปเป็นทั้ง cleanser แล้วก็ remover ของเรา love โอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิว Fenty Skin ทั้ง3ตัวก็ขอบคุณทุกคนมากคนที่ดูจนถึงตอนจบเย้แต่ถ้าคนที่ขี้เกียจดูถึงตอนจบไม่เป็นไรคือเดี๋ยวเราจะทำเป็นอัลบั้มโพสไว้ให้ใน Facebook เนาะคือเราเข้าใจว่าแบบบางคนมี preference ในการดูรีวิวที่ไม่เหมือนกันจริงๆเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบดู YouTube แต่ก็ทำไม่รู้ทำไมก็อยากลองดูอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามช่อง Distinct Check นะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยฝากกด subscribe ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ตามศรัทธาแล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะพยายาม curate content หรือว่าคิด content อะไรที่รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูเนาะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย